วัสดีค่ะพี่มาดูรถใช่ไหมคะ อ๋อ มาขอเข้าห้องน้ำค่ะ ขอโทษนะคะ อันนี้รถอะไรคะ รถยนต์ค่ะพี่ รถแท้เดิมๆเลยไหมคะ รถแท้เดิมๆเลยค่ะพี่ แต่ถ้าเป็นรถดีมันจะเป็นฟอง รถนี่ขายยังไงคะ ๆได้ทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์เลยค่ะ อ้าว ไม่ได้ขายเป็นคันเหรอ พอดีเพิ่งเปลี่ยนงาน ไม่ทราบว่าต้องอายุงานกี่เดือนคะ ไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรมาคะ แวะเซเว่นมาค่ะ ล้อเขาเปลี่ยนมาให้หรือยังคะ พี่อยากได้ล้อแบบไหนคะ ล้อเล่นนะคะ